สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่น้องพาแหลต้อนรับเข้าสู่รายการพี่น้องพาแหลใหม่วันนี้เรามาแหลกันที่ไหนเอ่ยเห็นท้องฟ้าข้างหลังไหมที่ไหนเอ่ยต้องเป็นหาดแหลมสิงห์ชัวร์แหลมสิงห์อยู่จันทบุรีดอกทองนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านเพอควาเรียมบ้านเพอควาเรียมข้างหลังก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำวันนี้ก็มีโอกาสได้มาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพราะว่าจะมาดูเพราะว่าวันนี้จะปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติมีดอกทองนะเพราะว่าล่าสุดเราไปจับงูวันนี้เราจะมาจับปลาไม่รู้ว่าปลาจับได้หรือเปล่าใช่อยากเห็นตัวฉลามอยากเห็นไข่ปลาวาฬมีปลาวาฬให้ดูปะไม่มีหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างอาจจะมีพวกแบบว่านางเงือกหรือว่าจะเป็นแบบว่าฉลามหรือว่าจะเป็นแบบว่าปลาดอลลี่ที่เราชอบกินกันในหมูกระทะใช่ปะงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย Let's goนี่ไงปลาอันนี้ปลาอะไรเอ่ยปลาการ์ตูนปลาสีหมออันนี้คือปลาสีหมอน้องเป็นไงบ้างน้องนี่สวยค่ะสวยเปียวแมสลำบากลำบนชาวบ้านเขาแมสก็ลืมเอามาใส่เลยใส่แล้วก็เข้าไปข้างในเอาไปแล้วนะกูไปก่อนแล้วตอนนี้เราก็นั่งพักกันอยู่ตรงระหว่างทางเดินนะครับเพราะก็ปลาตัวนี้เราก็จองแล้วเพราะว่าเราจะเอาไปผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาอะไรใช่ปลาสามรสนะจ๊ะน้องอย่าทำหน้าแบบนี้สิลูกยิ้มมองน้องทำหน้าแบบนี้ไม่ได้ถ่ายรูปหน่อยนิดหน่อยทำมาเป็นแหมเปรี้ยวล่ะเปรี้ยวนี่มาเรียนรู้ขายของอีกแล้วดูด้วยเป็นแฟชั่นมาดูปลาของเปรี้ยวไม่รู้จะแต่งทำไมเยอะๆเข้ามากมายขนาดนี้แล้วก็ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะหลายสีด้วยมีหลายสีด้วยเห็นไหมปลาน่ากินแกงส้มชะอมปลาอันนี้จะเป็นปลาตอกเต้ย1ปลาตอกเต้ย1นะน้องนะตอนนี้ก็มาอยู่กับเปียวแล้วนะคะคือสวยเต็ม10คือให้นะเพราะว่าที่นี่จะมีความสะอาดด้วยแล้วก็บริการดีก็คือไม่ได้มีแค่โซนสัตว์น้ำนะก็คือจะมีพวกหอยต่างๆด้วยแล้วก็จะเจอพวกปลาวาฬเนาะพายูนอะไรพวกนี้ที่เดินเล่ร่อนต่างๆนะฉันไม่ชอบหอยเลยฉันไม่ค่อยถูกกับหอยเลยตอนเด็กๆที่ฉันไปเก็บหอยตามใต้ถุนนะไม่มีหอยนึงที่ฉันชอบมากเลยมันเรียกว่าหอยหีหมูขอลองดูด้วยว่าที่นี่มีหอยอันนั้นหรือเปล่ามันไม่ใช่คำหยาบมันเป็นภาษาชาวบ้านที่เรียกกันนี่เขาเรียกว่าหอยเบี้ยแต่ภาษาบ้านก็คือเรียกตามนั้นเลยหอยหีหมูใช่ฉันรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยเพราะว่าฉันอยู่กับทะเลมาตั้งแต่เด็กๆที่บ้านก็มีมีทั้งเรือมีทั้งหอยก็ปกติฉันก็ปราบเลยที่นี่เธอเป็นสัตว์ไก่ปราบไม่ใช่ไก่ทองจับทองอันตรายเรียกว่าแมงดาแถวบ้านกูจับกินว่าเรากินแถวบ้านจับกินเรื่องปลากระเบนแถวบ้านจับกินใช่เห็นว่าคือจับกินข่าวว่าช่วงนี้มีความสุขดีไม่ใช่หรอไอ้หนุ่มไงไอ้หนุ่มไม่ได้หรอมีทัก300ไหมช่วงนี้ช็อตยังนิ่งตังแล้วนิ่งโอ้คนเราอย่างนี้เนี่ยเพื่อนกันหนักตัวสวัสดีจ้าตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ทะเลแล้วนะจ๊ะหาอะไรกินกันก่อนไหมเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากเลยร้อนมากๆเลยแต่ก็วิวสวยมากๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้อนแต่ว่าด้วยความที่มันมีแบบว่าลมแบบโชยมาพากระโปกแกว่งก็รู้สึกสดชื่นแต่ว่ายังคงร้อนอยู่แล้วก็รู้สึกหิวมากๆเลยนะเปียวเนาะเมื่อกี้กูยืนอยู่เฉยๆงูตกลงบนพื้นปัก
กูกับวิ่งหนีกับช็อกอี ต หา อนแรกจะงงให้อยู่นิ่งใช่ปะอีนี่ล่ะ อยู่นิ่งหาอะไรมันเลี้ยงมาหามึงเมื่อกี้ ไม่ก็ต้องอยู่นิ่ง นี่กูหัวใจจะวาย ถ้าขยับเผลอ ไม่ได้ อย่างเงี้ย กลัวงูแต่ว่าดูชุดเปียวก่อนตอนนี้เปียวเซ็กซี่มากเลยโพสเซ็กเลิศโพสเอกป้ายพอค่ะ นี่เธอได้ความตอนแหลมาจากใครเนี่ย เธอล้วน กูอีกแล้วละสิไปดีกว่าไปข้าวกินดีกว่า ๆวันนี้เราอยู่ที่หาดแม่ลำพึงทุกคนดูขยะ ขอฝากถึงนักท่องเที่ยวหน่อยนะครับคนที่มาทะเลแล้วก็เอาพวกขยะนะครับ ลงมาสู่พื้นชายหาดรบกวนกรุณาเก็บขึ้นไปด้วยส่วนใครสนใจอาสามาเก็บขยะก็แนะนำหาดแม่ลำพึงนะครับเพราะว่าขยะเยอะมาก แต่เรามาเที่ยวแต่แบบว่ามีขยะเยอะขนาดนี้มันก็ไม่น่าเที่ยวเห็นไหมเธอเก็บสิ ไม่เก็บขี้เกียจ หลับไปแล้วจ้า ยังไม่หลับ ไข่ตะปู อีเปียว สวยมากค่ะพี่ผลิตการจับแวนเนื้อเกลียดมาก แล้วก็ติดใส่แว่นห้ามทักนะ3 4 โอ๊ยเก็บนี้ก็เป็นการตั้งแต่มามีส่งไปเรียนที่อเมริกาก็คือคิดถึงส้มตำมากก็คื พูดอะไรเกรงใจดังนั้น คิดถึงส้มตำมากคือที่อเมริกาไม่มีกินนะคะคือมันมียังไม่กินแล้วส้มตำ ฮัลโหลเปียวเดี๋ยวโชว์ยุคสวิมสูทหน่อยโอ้นมเป็นนมจ้ามาดูไม่เชื่อมาดูมิจิได้เลยเดี๋ยวโชว์สวิมสูทหน่อยแล้วลุกขึ้น stand up please โอ้เต้นสิรู้จักเพลงนี้เป้าที่มันร้องว่าอะไรนะที่ทำให้น้องเจ็บตัดเลยนะเพลงเจ็บตัดโอ้ยเปี้ยแต่แซ่บอยู่เด้อเธอต่อกางเกงเลยตอนนี้เปี้ยได้ถอดแล้วว้าวสวยเดี๋ยวมาตรงนี้มาที่ดีอ่ะโพสแท้โอ้โหเปียว คือเพิ่งกินมาแล้วให้มาใส่สลิมสูตร เอาเดี๋ยวลองแกะผ้าสีดำออกสิทำดีๆแล้วโพสเร็วหันหลังเราเอาไม่ใช่หันหลังแล้วก็เอาผ้าเดียมออกใส่ชุดว่ายน้ำแต่เสือกอายเนี่ย โอ้ยฝ่อมากเปียวเป็นตูดเนาะดีตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนชุดยังไม่ได้ถักกางเกงยังไม่ได้โชว์แบบว่าไข่ข้างล่างเลย ไม่อยากดูค่ะอุบาทตาเนาะ เนี่ย ปลอดภัยโควิดเพราะว่าคนน้อยใช่ไหม ไม่คนน้อยคนเยอะชิบหายมากันทำไมเนี่ย สิต้องพูดคนน้อยก็น้อย เอาเดี๋ยวแล้วผิวเปล่งปลั่งมากดูดิแต่ร้อนมากเลยเนี่ยนมเป็นนมเป็นพุงนมเป็นนมเกือบหันเดียวสไลด์ไปและนี่ก็คือเป็นชายหาดแต่ว่าเราจะมาคือเราไม่มีอย่างอายเลยผู้หญิงมียางอายกูว่ามีมึงไม่มี เราสามารถที่จะแก้ผ้าแต่งชุดที่จะแบบเซ็กซี่ได้นะแต่ว่าให้รู้จักแบบกาลเทศะใช่ไหมใช่เพราะอันนี้คือว่าแต่ว่าส่วนใหญ่กูไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดเราใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยไปถ่ายมันก็จะแบบว่ารู้สึกเป็นไงโป๊ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดมาทะเลอาจจะแบบว่าได้เพราะว่าสวิมสูทใช่ไหมตอนนี้กางเกงยีนกูก็เปียกหมดแล้วเนี่ยหน้ามานี้ไหนๆเราก็มาหาทรายแล้วเนาะชายหาดหรือหาดทรายวะชายหาดภาษาอังกฤษเรียกว่า beach อันนั้น beach อันนี้ beach very beach so beach very beach so beach เลยเราจะมาทดสอบความแซ่บกันไหนๆเราก็จะมาทะเลแล้วใช่ไหมมาทดสอบความแซ่บกันโดยการเดินว่าใครแซ่บกว่ากันไปดูเลยโหวตด้วย But you could be mine. You bout that lifestyle. Everybody know diamonds ain't got nothing on you. We bout that lifestyle. Dollar bills, baby, we'll just stay here from broke. You bout that. Sabe tem espera, depois joga na minha cara e faz
I'm a beast. Chopping on the beat. Hoes in my sheets, I ain't getting no sleep. เปรี้ยวไม่ได้อะเปรี้ยวหมุนยาวไปยาวไปหมุนจ้าหมุนเลยจ้าหมุนเลยจ้าหมุนเลยจ้าไอหมุนก็หมุนนะจ้าเดี๋ยวกล้องจะมีทีหมุนเลยจ้าแล้วจะหมุนด้วยหมุนเดี๋ยวหมุนนะอ๋อแต่หมุนตอนพลิกนี่เหรอมีโยนหมวกด้วยอ่ะ ดูน้องเปียวทุ่มเทขนาดไหนให้ถ่ายรูปเปียวระวังกล้องเปียกดูมันนี่ตากล้องเรา